โอเคนะผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแถลงนะครับว่าแล้วพ่อทำอะไรอยู่พ่อนอนอยู่หนูรู้นะทำไมต้องมานอนอยู่บ้านอากิสเนี่ยพ่อเกือบหัวใจวายตายแล้วตอนนี้เขากำลังใส่ลูกบาซูก้าอยู่ข้างบนละมั้งไม่สมบัติไม่เอาขอบใจที่เตือนจะได้ช่วยไหนลูกจะกลับพรุ่งนี้โอเคนะผมวันนี้ผมจะมาแถลงการว่าผมจะแคสไลน์นะให้ถึง10 EP แล้วก็ไปแคสเกมทีหลังนะหรือบางอันอาจจะแคสเกมไปก่อนก็ได้นะก็นะผมก็วันนี้จะพรุ่งนี้จะมาเล่นไลน์ต่อนะผมก็ขอบคุณไลน์ด้วยนะผมที่มีดีแบบนี้นี่เองครับคุยกันได้แล้วก็แคสได้นะครับผมก็อย่าลืมไปกด Subscribe ให้โอเคนะผมก็กลับมาอีกครั้งนะผมลืมนะว่าพูดอะไรไปโอเคอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe นะครับผมโอเคขอให้ผมแล้วก็ให้กับเอ็นเนอร์098ด้วยเท่ากับว่าผมรอทุยขอทำน้ำพูดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมแล้วก็เอ็นเนอร์098ที่เหลือคือก็อดเกมเมอร์ค่าคุณทีวีสมยศฉินเอียร์ไฮสเตอร์คิงเกมเมอร์นี่แค่นี้ครับแล้วก็123ติดต่อกันแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็123เหมือนเดิมติดต่อกันโอเคนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับก็วันนี้ครับมาแค่นี้แหละบัดดี้ไฟผมได้ดูไปแล้วนะครับผมว่ามันเล่นยังไงเดี๋ยวผมจะเล่นโชว์เลยทุยใครจะเล่นโชว์ฟรีใครมีเนี่ยลงที่มีคนเล่นให้ดูนะผมจะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมจะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เขาเลยถ้าเกิดว่าเขาบอกวิธีเล่นไปโอเคนะครับผมก็ก่อนนี้จะจบผมมีกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมทำอะไรดีวะทำอะไรดีเอาเป็นว่านะผมนะผมก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอหาก่อนแป๊บนึงนะใครอยากได้การ์ดใบนี้ครับผมแจกทุยไม่แจกหรอกใครจะบ้าไปแจกผมจะแจกการ์ดให้ใบว่าการ์ด100,000นะครับถ่ายมา3 2 1ไปผมจะบอกว่าเป็นการ์ดที่โหนะมีพลังกับดีเฟนส์เท่ากันนะ power กับดีเฟนส์เท่ากันก็คือผมชื่อว่าอะไรวะ
อัศวินแห่งสายฟ้าฮันเบิร์ดดราก้อนนะครับใครอยากได้มี3 วิธีนะที่ผมจะแจก3 วิธีขั้นตอนที่ 1กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครกด Subscribe แล้วก็แล้วไปนะไม่ต้องกดตามซ้ำนะให้กดแชร์ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะกดไลค์กด Subscribe คือเรื่องสำคัญที่สุดของผมเคใครอยากได้กดไลค์กดแชร์แล้วก็ตอบคำถามว่าผมอายุเท่าไหร่นะผมใครรู้แล้วก็คลิปที่มียอดวิวมากที่สุดคืออะไรคือคลิปไหนบอกมาผมเป็นให้ใบ้ให้ครับคำถามที่ 2จะใบ้ให้นะครับว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับ Minecraft ครับลองไปหาดูเอาเองนะครับต้องหาทั่วนะมันจะมีอันนึงเป็น100แต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงนะครับส่วนคำถามที่ 1ใบ้ให้นะครับว่าเป็นหลัก10นะครับเป็นหลัก10อยู่ป.5 หลัก10นะครับผมใบ้ให้ขนาดนี้เลยกับวิธีที่ 3ที่ง่ายแห่งแสนง่ายนะครับผมก็คือคุณต้องทำคอมเมนต์ที่ทำให้ผมหามากนะครับถ้าผมไม่หาคุณก็ไม่ได้นะครับกับวิธีที่ 3ที่ง่ายสุดๆหรือเปล่าไม่รู้นั่นก็คือใครก็ได้นะมาโปรโมท channel ผมchannel ไหนก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับไม่สิchannel วันนี้ครับchannel ผมนะวิธีที่ 3โปรโมทchannel ผมใครอยากได้เอาไปเลยใครโปรโมทได้ดีนะผมจะให้เลยนะครับผมใครชอบกดไลค์ใช่กดเลิฟนะครับผม7 นาทีแล้วเนี่ยใครอยากได้การนี้ครับทำ3 วิธีนี้ทำอันใดอันหนึ่งนะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่กดเลิฟหรือถูกใจมากๆกด Subscribe บายเอาไปเลยใครทำได้เอาการนี้ไปเลยฟรีมูลค่า20 บาทให้ฟรี